สวัสดีค่ะวันนี้ฉันจะมาพูดเรื่องของความไม่รู้และการจัดการกับความไม่รู้ฉันว่าเรื่องนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจมากเลยนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องการจัดการกับความไม่รู้ฉันอยากเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้คุณฟังมันเป็นเรื่องของเมืองแห่งความไม่รู้กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองแห่งความไม่รู้ผู้คนในเมืองนี้ใช้ชีวิตกันอย่างเงียบๆไม่ได้วุ่นวายไม่ได้เดือดร้อนแต่ก็ไม่มีใครกล้าตั้งคำถามกับอะไรเลยถ้ามีคนพูดว่าเราทำแบบนี้มาตลอดทุกคนก็จะพยักหน้าตามแม้ในใจจะมีบางสิ่งรู้สึกแปลกๆเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่าไอล่าจะเกิดมาพร้อมกับคำถามและหัวใจที่อยากรู้อยากเห็นวันหนึ่งเธอถามแม่ว่าแม่จ๋าทำไมเราต้องใส่รองเท้าหนักๆเดินในบ้านทั้งวันด้วยมันเมื่อยนะแม่ตอบแผ่วๆก็เราใส่แบบนี้กันมาตั้งนานแล้วนะลูกอย่าถามมากเลยไอล่าเงียบแต่ในใจของเธอมันไม่เงียบเลยคืนหนึ่งไอล่าฝันเห็นแสงสีทองแสงนั้นกระซิบกับเธอว่าเธอไม่ผิดที่เธอไม่รู้แต่เธอจะกลายเป็นแสงถ้าเธอกล้าถามต่อตอนเช้าเธอจึงออกเดินไปนอกเมืองเป็นครั้งแรกเธอเดินไปตามลำธารเจอนกที่ไม่เคยเห็นต้นไม้ที่พูดได้ในใจและเสียงหนึ่งที่ดังก้องจากภายในว่าเธอไม่ต้องรีบมีคำตอบแต่ขอแค่เธอกล้าเดินออกจากคำตอบที่ไม่ใช่ไอล่าเริ่มพบสิ่งใหม่ๆเธอเจอกลุ่มคนที่ทดลองถอดรองเท้าแล้วรู้สึกสบายเธอเจอคนที่อ่านหนังสือเกี่ยวกับเมืองอื่นที่ไม่มีใครใส่รองเท้าหนักๆเธอเจอครูผู้เฒ่าที่บอกว่าความไม่รู้ไม่เคยอันตรายแต่อันตรายคือการที่เรารู้ว่าเรายังไม่รู้แล้วเราก็ไม่ยอมลุกเดินออกไปหาความรู้ตั้งหากลองถามตัวเองดูนะคุณมีอะไรที่คุณทำตามมาโดยไม่เคยถามไหมคุณมีจุดไหนที่รู้ว่าไม่รู้แต่ยังไม่เคยออกเดินทางเลยไหมไอล่ากลับมาที่เมืองแห่งความไม่รู้พร้อมดอกไม้หนึ่งดอกที่เธอเด็ดมาจากเมืองข้างนอกเธอวางมันไว้ที่กลางลานแล้วเขียนข้อความไว้ว่าใครที่อยากรู้ว่าโลกอื่นเป็นยังไงมาเจอกันที่นี่ทุกเย็นวันจันทร์วันแรกไม่มีคนมาวันต่อมามีเด็กชายคนหนึ่งมาแอบยืนดูวันที่3มีคุณลุงคนหนึ่งมานั่งฟังเงียบๆและในที่สุดสิ่งเล็กๆก็เริ่มงอกงามจากความกล้าออกเดินของคนหนึ่งคนความไม่รู้ไม่ใช่ความผิดแต่การปิดใจไม่ยอมรู้คือสิ่งที่ทำให้หัวใจของเราแห้งเหี่ยวไม่มีใครบังคับให้คุณรู้ทุกอย่างในวันนี้แต่คุณสามารถเลือกเปิดประตู1 บานในใจและเดินออกจากเมืองไม่รู้ได้ทีละก้าวถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนนั่นไม่เป็นไรเลยค่ะเพราะการฟังนิทานนี้จนจบก็คือก้าวแรกของคุณแล้วและวันนี้ในคลิปนี้เราจะมาจัดการกับความไม่รู้กันถ้าคุณเคยรู้สึกว่าฉันไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนหรือแม้แต่ไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงยังเจ็บอยู่วันนี้ฉันจะพาคุณเดินทางออกจากจุดของความไม่รู้ไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นและไปต่อถึงการรู้จักใช้สิ่งที่คุณค้นพบเพื่อเปลี่ยนชีวิตของคุณจริงๆความไม่รู้คือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ในเส้นทางจิตวิญญาณและการเปลี่ยนแปลงชีวิต
ความไม่รู้ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่บริสุทธิ์ที่สุดที่เหมือนพื้นดินว่างเปล่าที่รอการเพาะเมล็ดถ้าคุณเข้าใจมันคุณจะรู้ว่าจุดที่คุณไม่รู้คือจุดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดวิธีการจัดการกับความไม่รู้อย่างแรกคุณต้องยอมรับก่อนว่าคุณไม่รู้ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของการที่คุณจะได้รู้ในอนาคตถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าไม่รู้เมื่อไหร่ให้คุณพูดกับตัวเองว่าใช่ฉันยังไม่รู้เรื่องนี้แต่ฉันเลือกที่จะเข้าใจมันให้ได้ในสักวันหนึ่งเทคนิคบางทีคุณอาจจะเขียนคำว่าฉันไม่รู้ในเรื่องจุดๆๆๆลงบนกระดาษแล้วเว้นที่ว่างไว้ข้างล่างเพื่อให้ความรู้ที่ได้มาในวันข้างหน้าถูกเติมเต็มเข้าไปหลังจากนั้นให้ลองสำรวจสิ่งที่คุณกลัวในความไม่รู้ฉันกลัวอะไรถ้าฉันไม่รู้เรื่องนี้ฉันจะกลัวใครมองฉันยังไงไหมหรือฉันกลัวความผิดพลาดหรือเปล่าเขียนความกลัวเป็นประโยคสั้นๆแล้วเติมท้ายด้วยว่าแต่มันไม่ใช่ตัวฉันเช่นฉันกลัวความล้มเหลวเว้นวรรคจุดๆๆแต่มันไม่ใช่ตัวฉันสิ่งนี้จะช่วยคุณแยกออกจากความกลัวและเปิดพื้นที่ให้ใจเรียนรู้การเขียนเหล่านี้เป็นการคุยกับจิตใต้สำนึกในระดับลึกได้อีกแบบหนึ่งการที่คุณเขียนพลังงานจะตรงเข้าไปในจิตใต้สำนึกฉันกลัวความล้มเหลวแต่มันไม่ใช่ตัวฉันเมื่อคุณเขียนแบบนี้และถ้าคุณพูดด้วยมันก็จะยิ่งทำให้จิตสำนึกเรียนรู้ว่ามันเป็นแบบนั้นและนั่นไม่ใช่ตัวคุณและสเต็ปถัดไปคุณจะต้องเริ่มลงมือหาความรู้เมื่อคุณไม่รู้คุณก็สามารถเริ่มรู้ได้ทุกเมื่อไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์ดูคลิปในเรื่องที่คุณไม่เข้าใจโลกนี้เป็นโลกที่ความรู้มีมาถึงเคาะประตูหน้าบ้านเพราะฉะนั้นแค่คุณเปิดใจทุกอย่างที่คุณไม่รู้ก็สามารถเริ่มต้นที่จะรู้ได้เสมอคุณอาจจะถามผู้รู้ที่คุณไว้ใจเขียนคำถามของคุณลงในกระดาษแล้วตั้งใจเปิดรอคำตอบใน7 วันหลายครั้งความไม่รู้ไม่ได้มาแบบหนังสือแต่มาในรูปแบบประสบการณ์ที่คุณต้องลงมือทำจริงและสุดท้ายคุณจะต้องทดลองใช้ในชีวิตจริงความรู้ที่แท้จริงเท่ากับความรู้บวกการลงมือทำคุณอาจจะลองทำการทดลองเล็กๆจากสิ่งที่คุณเรียนรู้เช่นถ้าคุณเรียนรู้เรื่องการปล่อยวางลองไม่ตอบโต้อารมณ์คนอื่นสัก1 ครั้งถ้าคุณเรียนรู้เรื่องการตั้งเป้าหมายคุณอาจจะลองเขียนเป้าหมายเล็กๆที่ทำได้ใน1 วันเมื่อคุณทำสิ่งนั้นได้จริงๆแม้เล็กมากคุณจะเริ่มรู้อย่างแท้จริงว่ามันคืออะไรและหลังจากลงมือทำแล้วให้คุณถามตัวเองว่าฉันได้รู้อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าอะไรทำให้ฉันยังไม่มั่นใจมีอะไรอีกที่ฉันอยากเข้าใจให้ลึกขึ้นและลองตั้งเวลาในแต่ละสัปดาห์เพื่อไดอารี่จิตวิญญาณเขียนประสบการณ์ของคุณและสิ่งที่ได้รู้จากการเผชิญกับความไม่รู้เมื่อคุณเดินผ่าน5 ขั้นตอนนี้แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะไม่กลัวความไม่รู้อีกต่อไปเพราะคุณเข้าใจแล้วว่าความไม่รู้เท่ากับจุดเริ่มต้นของความรู้ที่ลึกกว่าแต่คุณจะไม่แค่เรียนรู้แต่คุณจะเป็นสิ่งที่คุณเข้าใจเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้และทุกครั้งที่เรายอมรับว่าเรายังไม่รู้คือทุกครั้งที่เรากำลังเติบโตอย่ากลัวจุดที่คุณไม่รู้เพราะนั่นคือจุดที่คุณจะเปล่งแสงได้มากที่สุดในอนาคตถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังติดอยู่ที่เดิมลองเปิดใจรับพลังงานความถี่สูงที่ฉันได้ใส่ไว้ให้ในช่องนี้ลองเลือกพลังงานที่คิดว่าเหมาะกับตัวคุณและลองรับพลังงานเหล่านั้นดูแล้วคุณจะได้รับประสบการณ์ใหม่แล้วคุณก็จะเข้าใจว่าทำไมฉันถึงเลือกที่จะส่งพลังงานไปพร้อมๆกับการให้ความรู้ของคุณ
ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตัวของคุณได้ฉายแสงสว่างในแบบที่คุณอยากเป็น และถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะฝึกที่จะส่งพลังงานและอยากจะขอบคุณโลกบ้าง ฉันอยากเชิญชวนให้คุณคลิกที่ลิงก์ข้างล่างเพื่อไปช่วยส่งพลังให้โลกกันนะคะ ตอนนี้พลังของโลกอยากได้พลังของคุณมากๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ